ดวงใจลงจากรถมาจะมารับแม่นี่ดูดิสวัสดีค่ะดีใจมากๆเลยเจอแม่จะเจอคุณดวงใจเจอแม่ตะวันรัศมีโอ้ยตกใจอ้าวใช่หรือเปล่าเอ้านี่อยู่บกส.สุรินทร์ค่ะทุกคนโอ้ยนานๆจะได้มาบกส.นะคะไม่ได้มาฝนจะตกแล้วค่ะทุกคนฝนจะตกแล้วนะคะบกส.สุรินทร์ค่ะโอ้ไม่ได้มานานแล้วอ่ะเนี่ยข้างๆก็จะเป็นจะตกแล้วโรงแรมมาเจสติกนะคะโอ้ร้านอุบลแซ่บ2โอ้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะแอบดูแม่ตะวันรัศมีทำงานค่ะแม่ตะวันรัศมีขยันมากยอดเลยปกส.สุรินทร์ค่ะทุกคนฝนจะตกแล้วปกส.สุรินทร์ค่ะ